สวัสดีครับรายการสภากาแฟครับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เช่นเดิมมีเรื่องที่มาคุยกันมาเล่าให้ฟังกันหลากหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องที่จะคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยางพารานะฮะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับยางพาราครับผมบัญชรวิเชียรศรีครับคุยเรื่องยางพารามาหลายประเด็นแล้วนะครับในทางนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมคนปลูกยางคนที่จัดให้สวนยางของตัวเองเนี่ยมีสภาพที่แตกต่างหลากหลายมีความหลากหลายในสวนยางซึ่งเป็นความตั้งใจนะฮะของรายการสภากาแฟรวมถึงโครงการยางยั่งยืนด้วยการสนับสนุนของสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพาราของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่ทำเรื่องของยางพาราในหลายมิติเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับยางพาราที่จะส่งเสริมให้กระบวนการของยางพาราเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของสังคมไทยที่ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสังคมส่วนหนึ่งเป็นสังคมยางพารานะครับยางพาราไม่ใช่ของคนใต้เหมือนเมื่อสัก 30-40 ปีก่อนอีกต่อไปแต่เป็นของคนทั้งประเทศผลผลิตยางพารานี่เป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่ามีส่วนสำคัญในฐานะการเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ส่งออกนอกประเทศนะครับวันนี้เรื่องของยางพาราที่สภากาแฟมาคุยกันเนี่ยเราก็ดีใจมากเลยที่จะได้คุยเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ยางพาราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้แล้วก็อาจจะเป็นอนาคตอีกแง่มุมหนึ่งของยางพาราในเมืองไทยด้วยก็ได้นะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องการเคลือบสระกักเก็บน้ำด้วยยางธรรมชาตินะฮะเคลือบสระที่ใช้กักเก็บน้ำด้วยยางธรรมชาติเนี่ยทำได้อย่างไรนะทำได้ในขนาดไหนประสิทธิภาพอายุต้นทุนประโยชน์อะไรสารพัดอย่างนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะผมเคยได้เห็นรูปเห็นการวางระบบอยู่แต่ยังไม่ได้เห็นของจริงเลยว่าของจริงเนี่ยเขาทำยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้จะได้คุยกันวันนี้วิทยากรท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิศัยรุ่งวิชานิวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับครับครับได้เห็นผลงานของอาจารย์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับครับแต่ยังไม่ได้ไปเห็นของจริงเลยว่าเป็นยังไงนะฮะอาจารย์อดิศัยทำงานในเรื่องของกระบวนการยางพาราที่มาพัฒนาเรื่องคุณภาพคุณสมบัติและวิธีการใช้เนี่ยมานานแล้วยังครับอาจารย์ตั้งแต่ผมเริ่มจบปริญญาตรีแล้วฮะผมจบปริญญาเทคโนโลยียางที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับเป็นลูกหม้อเลยเป็นลูกหม้อที่นั่นเลยครับจบที่นั่นเสร็จเทคโนโลยียางที่นั่นเสร็จก็เป็นอาจารย์ต่อที่นั่นงานผมก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี2532แล้วครับโอ้2532แล้วอาจารย์ก็ทำเรื่องยางพารามาตลอดครับหลังจากผมไปจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษนะครับเมื่อปีสัก37กลับมาหลังจากนั้นก็ทำงานทางด้านยางมาตลอดครับนะฮะที่ภาควิชาเทคโนโลยียางโพลิเมอร์นะครับที่วิทยาเขตปัตตานีนะครับเน้นเรื่องของการเอายางที่ออกจากต้นยางแล้วเพื่อไปทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นหลังจากนั้นทางนู้นไม่ได้พูดถึงเรื่องของการปลูกยางหรือการจัดการยางในสวนเป็นเรื่องของการเอาน้ำยางที่ได้ออกมาเพื่อที่จะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆนะครับที่นู่นก็จะมีเริ่มตั้งแต่เรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากยางแห้งซึ่งก่อนหน้านี้คงได้ยินข่าวมาแล้วเรื่องของยางรองปูพื้นในรูปแบบต่างๆเช่นปูพื้นสนามฟุตซอลนะครับนี่ถือว่าเป็นที่โด่งดังมากนะแต่ละโรงงานนี่ก็ผลิตกันไม่ทันนะครับผมไปดูที่สตูลที่นู่นโอ้โหผลิตกันตลอดเลยนะดูฮะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้ยางธรรมชาติเพื่อไปส่งเสริมทางด้านการกีฬานะครับซึ่งทำให้เราได้สนามของที่การเล่นกีฬาที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับลดอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ยางอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเรื่องของการช่วยส่งเสริมทางด้านการเกษตรนี่ผมว่ามันเข้ากับบรรยากาศเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพูดเรื่องน้ำแล้งถูกครับหลายที่พูดถึงน้ำแล้งเลยนะครับในแม่น้ำนี่ถือว่าโอ้โหแห้งกันไปเยอะเลยนี่ขนาดว่ายังไม่เข้าหน้าแล้งอย่างเต็มที่ใช่ครับใช่ครับจริงๆโครงการนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี 2550
2ละฮะนะครับนะเป็นความพยายามของทางสกวนะครับซึ่งให้ทุนสนับสนุนการวิจัยนะครับแล้วก็พยายามให้โจทย์พวกเราเพื่อที่จะหาทางการใช้ประโยชน์จากยางนะครับตอนนั้นก็มีพุ่งประเด็นว่ายังไงก็แล้วแต่อุตสาหกรรมก็ไปเรื่อยๆในประเทศของเราแต่การเกษตรก็ยังเป็นสิ่งประเด็นหลักของประเทศเป็นฐานที่สำคัญของประเทศครับทุกคนก็ทราบกันแล้วทุกปีก็มีการพูดถึงเรื่องของปัญหาน้ำที่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับนะจากทฤษฎีของนายหลวงว่าแหล่งน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะทุกคนควรจะมีแหล่งน้ำของตัวเองนะครับในสมัยก่อนการแก้ปัญหาของเราก็คือสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ๆนะทำให้เราต้องมีสูญเสียพื้นที่ป่าแล้วก็มีเรื่องของปัญหาทางด้านนิเวศวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ยังความขัดแย้งในสังคมอีกถูกต้องครับคนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ยอมให้สร้างใช่ฮะเราก็เลยมีปัญหาเรื่องน้ำกันมาตลอดทฤษฎีของนายหลวงก็เป็นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงว่าทุกคนควรจะมีแหล่งน้ำของตัวเองในขนาดเล็กๆเพื่อที่จะสามารถใช้งานในภาคการในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับนะสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับแต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบในทางบ้านเราก็คือสามารถขุดได้หน้าฝนเรามีน้ำแต่หน้าแล้งนะครับน้ำจะซึมหายไปเพราะพื้นที่เรากักเก็บน้ำไม่ได้ฉะนั้นตอนนี้คิดว่ายางธรรมชาติก็เป็นอีกทางออกทางอีกทางหนึ่งเพราะคุณสมบัติเด่นของยางธรรมชาตินอกจากเรื่องของคุณสมบัติทางกลที่ดีแล้วยังมีสมบัติอีกนั้นคือความสามารถในการกักเก็บน้ำนะครับนะจริงเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ละในกลุ่มประเทศยุโรปก็เคยใช้ยางในการที่ปูเพื่อทำบ่อกักเก็บน้ำนะครับตอนนี้เราก็ประยุกต์เทคโนโลยีมาใช้ในบ้านเรานะครับนะเราก็ใช้ยางธรรมชาติเสริมความแข็งแรงด้วยผ้าได้ดิบนะครับก็เป็นการช่วยอุตสาหกรรมผ้าในประเทศด้วยนะครับผ้าได้ดิบจะทำหน้าที่ให้ยางเกาะในขณะก็ทำให้ยางนี้มีความต้านทานต่อการฉีกขาดมากขึ้นนะครับนะแล้วก็พยายามที่จะออกแบบตั้งแต่ปี 2552 นะครับโดยใช้น้ำยางธรรมชาติเป็นหลักเลยนะในการทำนะตอนนั้นก็พยายามคิดว่าหาทางทำยังไงให้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆนะครับนะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้เทคโนโลยีของการพ่นน้ำยางลงบนผ้าแล้วก็ปูขึ้นเป็นชั้นๆขึ้นไปนะสามารถไปปูในพื้นที่นะที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ไม่จำเป็นต้องเตรียมผ้าให้เรียบร้อยจากโรงงานภาคอุตสาหกรรมนะครับนะตอนหลังก็ค้นพบว่าเราก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปการใช้เครื่องพ่นนี้ต้องใช้ไฟฟ้าตอนหลังก็พัฒนาขึ้นนะเป็นการออกแบบน้ำยางธรรมชาติให้มีความหนืดในระดับที่เหมาะสมสามารถหิ้วเป็นถังๆไปเหมือนอย่างการหิ้วถังไปทาสีบ้านทำนองนั้นนะครับก็เทคนิคก็ง่ายมากเลยนะครับนะเพียงแต่เตรียมบ่อน้ำนะครับในพื้นที่ที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำโดยธรรมชาติแต่มีความแข็งแรงเชิงโครงสร้างอย่างเพียงพอนะครับนะเช่นเป็นดินปนทรายนะครับเวลาขุดเข้าไปหน้าฝนมีน้ำสักอาทิตย์2 อาทิตย์หน้าแล้งน้ำซึมหายหมดนะครับนะซึ่งอัตราการซึมผ่านการกักเก็บน้ำของดินตรงนั้นไม่ดีครับไม่ดีโดยธรรมชาติดังนั้นก็เราใช้ตัวนี้เข้าไปนะเทคนิคก็คือเตรียมขูดบ่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับเก็บเศษที่อาจจะเป็นของแหลมคมต่างๆออกบ่อที่ว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นสระใช่ไหมครับเป็นสระครับใช่ฮะกว้างยาวขึ้นไปนะฮะกว้างยาวลึกได้ระดับหนึ่งทฤษฎีของนายหลวงบอกว่าควรจะมีความลึกมากกว่า2 เมตรครึ่งเป็นต้นมากกว่า2 เมตรครึ่งนะครับนะเพื่อว่าจะได้มีกักเก็บน้ำตลอดหน้าแล้งได้นะครับผมวิธีการก็ตรงไปตรงมามากครับเตรียมพื้นไว้เสร็จแล้วก็หาผ้าได้ดิบนะไปปูแล้วก็ใช้ยางเนี่ยพ่นหรือทาบนผ้าได้ดิบนะครับผมสมมุติว่าผมจะใช้ต้องการสระความกว้าง20 เมตรคูณ40อย่างเงี้ยผมจะไปหาได้ผ้าได้ดิบขนาดไหนที่มันทอได้กว้างใหญ่ขนาดนั้นผ้าได้ดิบนี้เขาทำมาเป็นม้วนๆนะหน้ากว้างอาจจะประมาณสัก1 เมตรแล้วก็ใช้วิธีต่อทางข้างไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเป็นผืนเดียวกันนะครับเพราะคุณสมบัติเด่นของยางอย่างหนึ่งคือความเป็นกาวในตัวฉะนั้นผ้าได้ดิบก็จะเป็นตัวต่อแบบไม่ต้องเย็บเลยครับวางทับให้มีเหลื่อมกันนิดหน่อยสัก3-4 นิ้วแล้วก็ทาแล้วก็ใช้กาวใช้น้ำยางธรรมชาติเนี่ยทำหน้าที่เป็นกาวไปในตัวทาเป็นชั้นไปตรงไหนที่ต้องการความแข็งแรงมากขึ้นหน่อยก็ปูจำนวนชั้นให้มากขึ้นแต่สิ่งที่เราแนะนำก็คือให้ทำเป็นผ้า2 ชั้นหมายความว่าผ้าเสร็จแล้วก็ทาด้วยยางจากนั้นปูด้วยผ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทาด้วยยางอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของรอยรั่วหรือรูรั่วที่มันจะเกิดขึ้นเทคนิคนี้เราเคยพัฒนาตั้งแต่ปี 2512 จนปัจจุบัน8 ปีละคือถ้าชั้นที่1ยังมีรูชั้นที่2ก็จัดการให้นะครับถ้าโอกาสที่รู2 รูมันจะตรงกันน้อยมากครับหลักการจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งก็พัฒนาโดยขึ้นมาใช้คิ้วเป็นถังๆไปแล้วครับ ใช้ ฟัง วิธีทา ฟัง ครับ อาจารย์ดีไซน์พูด ครับ เหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นช่างฝีมือมี ไม่ ความ จำ รู้ เป็น อะไร เลยค เล รับ ย ครับ แค่รู้หลักการ ไม่จำเป็นเลยครับ ในการทำเท่านั้นเอง ถูกต้องครับฮะเพราะว่าล่าสุดที่เราไปทำที่อำเภองาวใน ครับ ชุมชนพื้นที่สูงนะครับซึ่งเป็นของชนเผ่าที่จังหวัดลำปาง ครับ ก็ใช้ชาวบ้านเขาก็ร่วมมือกันมาทำนะเพียงแต่เราผสมน้ำยางขึ้นไปแล้วก็เตรียมผ้าขึ้นไป ชาวบ้านก็จะเกณฑ์ชาวบ้านมาสัก10-20 คน ครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมงในการเตรียมบ่อขนาด10 คูณ 20 ลึก2 เมตรครึ่ง2 ชั่วโมงก็เสร็จละ โอ้ ครับ2 เร็ว ชั่วโม มาง ก เส เล ร็จ ย เร็วมากฮะ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทางชนเผ่าทางภาคเหนือที่อำเภอเงาก็ดีใจมาก มีน้ำเห็นสระน้ำขึ้นอยู่บนเขา ครับ นะครับนะเทคโนโลยีที่ถูกทำตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ครับ บ่อแรกที่เราทำก็ที่องค์การสวนยางนาบอนที่จังหวัดนคร จนถึงณปัจจุบันก็ยังคงกักเก็บน้ำได้ดีอยู่ ล่าสุดที่ทำก็คืออยู่ที่ค่ายทหารนะครับนะที่ทหารถ้าผมจะไม่ผิดเป็นทหารพัฒนานะฮะกรม กอง ท พ หา ล ร พั ช่าง ฒนา กองพลพัฒนา ที่ ที่พนมสารคาม อ๋อ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ครับ เป็นบ่อขนาดใหญ่มาก 60 คูณ 40 ลึก 4 เมตร โอ้โห นะเป็นน้ำที่เก็บไว้ในทหารเขาก็พูดเทคโนโลยีว่าสามารถไปได้ด้วยดี ครับ นะครับนะ อืม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ ครับ ความพยายามของเราในการที่จะใช้ประโยชน์จากยางธรรมชาติ แต่ใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งไปในตัวด้วย ถ้าจะถามถึงสูตรการผสมเนี่ย ฮะ ตอนนี้สูตรนี้เป็นสูตรลับอะไรเฉพาะหรือเปล่าครับ ก็โครงการนี้ถูกยกขึ้นมาเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัย ครับ ฉะนั้นใครจะขอใช้เทคโนโลยีตรงนี้ก็แล้ว แต่ซึ่งเราเปิดกว้างให้กับผู้ใช้ทุกคนนะครับมาขออนุญาตการ จด ใช้ สิทธิ จาก บัตร มหาวิทยาลัยกดจดเป็นความลับเชิงการค้าครับ อ๋อ นะฮะครับ แต่ ครับ แต่อนุญาต อนุญาต ให้ใช้ ให้ใช้ ในกิจกรรมสาธารณะไม่ค้ากำไร ถูกต้องครับ อ๋อ นะส่วนจะเรื่องใช้เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ก็ขออนุญาตเป็นราย ครับ ๆซึ่งจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมตามระเบียบของมหาวิทยาลัย อืม แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าการใช้ประโยชน์เชิงสาธารณะขออนุ ครับ ญาตใช้จากมหาลัยเป็นราย ครับ ไปได้ ครับ ถ้าโดยคร่าวๆโดยรวมๆก็แล้วกัน ครับ ว่ายางพาราที่จะเอามาใช้ในกระบวนการนี้ ครับ เนี่ยมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง จากน้ำยางพาราสดเลยเหรอครับหรือยังไง ไม่เรา ต้นทางคืออะไร ต้นทางคือจากน้ำยางข้นครับ ครับ เหตุที่เราต้องใช้น้ำยางข้นเพราะว่าน้ำยางข้นมีเนื้อยางธรรมชาติที่สูงกว่า ครับ นะครับนะก็เราต้องจากน้ำยางสดมาทำ สู เป็น ง น้ำยางข้นกว่า สูงกว่า นะครับ น้ำยาง สูง สด กว่าน้ำยางสดนะครับนะเพื่อว่าจะได้ลดระยะเวลาของน้ำในการระเหยออกไป ครับ นะครับเอาน้ำยางมาแล้วมาผสมสารเคมีตามสูต ค ร รับ ที่กำหนดนะ อืม โดย สารเค ส่วน มีเนี่ย ครับ เราต้องการคุณสมบัติอะไรของสารเคมี เพื่อทำให้ยางนี่มีความแข็งแรงมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ทำให้มันมีความทนทานต่อเรื่องของการใช้งานเชิงสิ่งแวดล้ ตั อ ว ม ยาง ที่ดี พารา ขึ้น ธรรมชาติ ครับ มีความเหนียวแน่ มี นอน ความเหนียวมีความแข็งแรงเชิงกล อ่า แต่จุด มี ด้อย ความนุ่มหยุ่น นุ่มหยุ่น อ่า แต่จุด ให้ ด้อย ตัว หนึ่งคือความทนทานต่อสิ่งแวดล้อม อ๋อ ยังไม่ค่อยดี ครับ ซึ่งเราจะต้องใช้สารเคมีเข้าไปเพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงตรงนี้ ให้แข็งแรง นะ ขึ้ ครั น บฮะ ครับอืม ครับ ก็สารเคมีก็จะไปช่วยตรงนั้น ใช่ครับ มีอย่าง ฮะ อื่นที่จะต้องคำนึงถึงอีกไหมครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่มีอะไร แส มา ด ก ง นะ ว่า ความ พูด ตรง กัน ไป จ ต ริ รง ง ๆ ห ก็ น้า ทำไม่ ครับ ยาก ทำไม่ยากค สา รับ รเคมีนั้นก็ไม่ใช่สารเคมีที่มัน ไม่ได้สลั ลึ บ ก ซับซ้อนลึกลับอะไรมาก อ๋อ มีขายตามผู้ผลิตสารเคมีให้อยู่แล้ว ครับ นะครับยิ่งปัจจุบันมีผู้ผลิตสารเคมีในรูปของเหลวที่สามารถผสมเข้าไปในน้ำยางได้เลย ครับ นะครับนะ คือให้รู้สัดส่วนที่ ให้รู้สัดส่วนที่ถูกต้องนะฮะ ก็กวน แล้ว ผสมกันได้ กวน เลย ผสมกันใช้วิธีการสมัยก่อนก็รุ่นแรก ๆ ก็ใช้ไม้พายนะฮะ ครับ ตอนหลังเราพัฒนาขึ้นใช้ความเร็วเครื่องกลความเร็วรอบต่ำ อ๋อ เพียงแต่หลักการก็คือผสมสารของ2อันในของเหลวให้เข้ากัน ครับ แล้วก็บ่มทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะครับก่อนเอาไปใช้งาน ครับ นะครับนะแล้วก็น้ำยางที่ผสมสารเคมีเสร็จแล้วก็ เดี๋ มี ยวนะครับ ครับผม ทำไมต้องบ่มครับ เพื่อให้ยางกับสารเคมีเข้าที่เข้าที่แล้วให้มันมีคันธรรมยาความ ทั้งส บา อง งอ ส่ว ย่าน งก็มีเนื้อของตัวเอง ใช่ครับ ผสมเข้ากันถึง แล้ แม้ ว จะดูเข้ากัน แต่ แล้ แล้ว วแต่ต้องรอจังหวะให้มันเกิดกิริยาขึ้นบางส่วน ครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับมัน หลังจาก นะ นั้ ครั น บ พอ หลัง รอ จาก ให้ นั้นก็ พักไว้กี่ พักไว้ ชั่วโมงนะ ประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วก็ 24 สามารถใช้งานได้เลย ครับ น้ำยางที่ผสมสารเคมีเสร็จมีอายุการจัดเก็บได้มากกว่า 4 สัปดาห์ ประมาณ 4 สัปดาห์ครับ ครับ ครับ เอ่อ ครับ จะหมดอายุเพราะอะไรครับ ก็หลังจากผสมเสร็จไปทิ้งไว้24 ชั่วโมงนับต่อไปอีก 4 สัปดาห์ฉันก็คน มั แนะ จะ น แข็งหรือมัน ำไม่ได้ บูด เสียหายนะฮะ เพียงแต่ว่ามันมีความแข็งแรงเชิงกลที่ด้อยลง แต่ยังสามารถใช้งานได้ ครับ ครับ แต่ว่า งั้นเร ถ้า ก็จะ แข็ง นำ ตัวภายใน4สัปดาห์นั้นเนี่ย ครับ ก็ถือว่าคุณสมบัติได้ตามที่
ถูกต้องครับ ทาง ถ้าจะใช้ภายใน4 สัปดาห์คุณสมบัติจะได้ตามที่กำหนดไว้ อ๋อ ครับ ครับ เลยจาก4 สัปดาห์ไปแล้วความแข็งแรงเชิงกลของมันจะด้อยลงนิดหน่อยครับ อืมเอ่อ ครับ พวกเราจะต้องใช้ ครับ ผ้าได้ดิบก่อน ใช่ ผ้าได้ ฮะ ดิบนี้ไม่จำกัด ต้องจำกัดไหม อ่า ว่าจะ ขอเป็นผ้า เป็นเฉพาะแบบไหน ได้ดิบที่เป็นผ้าที่เราเรียกเป็นผ้าคอตตอนนะหรือผ้า เป็นเส้นใยธรรมชาติ เป็นเส้นใยธรรมชาติ เส้นใย เป็นคอตตอนนะครับ ครับ นะแล้วก็ปูให้มีความแข็งแรงในภาษาของผ้าเขาบอกไม่น้อยกว่า15 ปอนด์ก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะ อืม ครับ มันจะคะเนได้ไงครับ ไม่น้อยกว่ามันเป็นภาษาของความแข็งแรงของ เอา ผ้า แล้ นะ ว หมายถึ เว ง ลา จับ ชาวบ้าน ผ้า ไป มา ทำ แล้วไปดึงเขาเรียกว่าผ้า15 ปอนด์ผ้า 15 ปอนด์ ครับ ภาษา หมายถึ ผ้าง ว่า ก็ เรา รู้ จะ กัน รู้ตอนที่เราไปซื้อเลย ใช่บอกว่าผ้าได้ดิบ15 ปอนด์อย่างเงี้ยใช้ได้เลยครับ ครับ ฮะ อืม ก็คือตอนที่เริ่มต้นออกแบบเทคโนโลยีเพื่อให้เทคโนโลยีมันทำได้ง่าย ครับ ฉะนั้นก็เอาได้มาก็ไม่มีความจำเป็นจะขอให้มันเหลื่อมกัน ตรงจังหวะของการเหลื่อมกันขอให้ทานน้ำยางเพื่อเป็นตัวประสานให้กับมัน ครับ นะครับแล้วก็ทานน้ำยางไป อัตราการทานน้ำยางที่ก็จะใช้น้ำยางนะครับประมาณ1 กิโลต่อตารางเมตร ครับ นะครับ 1 กิโล 1 กิโลต่อ1 กิโลกรัมต่อ ต่อ 1 ตาราง ตาราง เม เม ต ต ร รครับจากนั้นลงผ้า เยอะเหมือนกันนะ ใช่ครับ จะว่าไป ฮะ แล้วอืม ก็พยายามที่จะช่วยเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศนะครับ อ๋อ นะประมณ แต่ว่า อย่ จ นั้น ริงๆ ไม่ใช่ว่าเพิ่มมันเฉยๆ คือมันก็แข็งแรงขึ้น มันก็แข็งแรงขึ้น เราใช้ ฮะ ในอัตรานี้จะแข็ง ใช่ แรง ใช่ ถ้าเกิดน้อยกว่านี้ก็ น้อยกว่านี้ก็ยังสามารถป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้อยู่ อืม า อันนี้หมาย ครับ ถึงต่อหนึ่งชั้นเหรอครับ ต่อ1 ชั้นฮะ แปล ก็ ว่าถ้า ถ้า ปู ทำสองชั้นก็ใช้น้ำยาง2 เป็น กิโลถูกครับ2 กิโลน้ ครับ ำมาเทียบกับมาก็เป็น1 กิโลแห้ง อืม ครับ ครับ ครับอืม ก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน ก็พยายามเพิ่มปริมาณการใช้ยาง ตอน ภายใน นี้ ประเทศ ถ้า ครับ คิดเป็นมูลค่าตารางเมตรละตก เอ่ ป อ ระมาณ มัน เท่าไหร่ ราคาที่บริษัทที่ได้รับขออนุญาตจากมหาลัย ครับ เขาจะเปิดราคาท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ350 บาท 310 ต่อตารางเมตร นี่บวก บวกค่าได้ดิบ ยัง บวกค่าผ้าบวกค่า บวกค่าแรง ติดตั้งบวกค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วครับ อ๋อ อยู่ที่ประมาณ350 บาทต่อตารางเมตรครับ จะใช้ได้ประมาณกี่ปีครับ เราประมาณการไว้ขั้นต่ำอยู่ที่10 ปีครับ 10 ปี ครับ ก็ไม่แพงแล้วล่ะ ก็ไม่แพงก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจทีเดียวแหละครับ ครับ ครับ แล้วเป็นไปได้ไหมครับว่า อือฮึ ประชาชนหรือว่าชุมชน ครับ เนี่ยจะเอาไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องผ่านบริษัท สามารถใช้ได้ครับเพียงแต่ขออนุญาตมาทางมหาวิทยาลัยก็จะคอยเก็บเรคคอร์ดไว้ว่าได้เคยทำที่ไหนบ้างเพื่อที่จะได้ติดตามผล ครับ นะหวังว่าจะเอาข้อมูลนี้มาเพื่อที่จะการพัฒนาให้มันดีขึ้นในอนาคต ครับ ก็เพียงแต่ขออนุญาตการใช้งานมายังอุทยานวิทยาศาสตร์ ม ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ครับ แบบนี้นี่ ครับ ทางใครจะเป็นคนผสม มันมีหลายรูปแบบนะครับ อือฮึ รูปแบบคือหนึ่งรับเทคโนโลยีไปทั้งหมดเลย ครับ แล้วก็รวมทั้งโน้ตฮาวของการผสมด้วย ครับ แล้วก็ปูด้วย หรือรับเทคโนโลยีไปเฉพาะการเตรียมน้ำยางเพื่อที่จะขายให้คนอื่นเอาไปปู อ๋อ ครับมีทั้งสองแบบครับ ครับ อ่าฮะ แล้วถ้าซื้ออย่างเดียวล่ะครับ ถ้าซื้ออย่างเดียว ซื้อน้ำยางอย่างเดียว ซื้อน้ำยาง ค่าแร อง ย่างเดียว ไม่อยากจ่ายค่าแรงอยากทำเอง ก็ ยังไม่มีระบบนี้ตอนนี้ ยังไม่มีระบบนี้ตอนนี้ครับใช่ครับ อืม แต่มีอยู่หลายบริษัทที่เข้าคิวเพื่อขอระบบนี้อยู่ ครับ ระหว่างการเจรจาอยู่นะครับ แล้วถ้าสมมุติ ฮะ เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ ครับ ต้องการอะไรฮะ วิสาหกิจชุมชนก็มีวิสาหกิจชุมชนแรกที่ขออนุญาตจากมหาลัยก็คือวิสาหกิจชุมชนสายบุรีอุตสาหกรรม อ๋อมีแล้ว มีแล้วครับ อ๋อมีแล้ว ฮะ ครับ ชุมชนสายบุรีออกมาก็ดูเหมือนว่าอยู่ในระดับที่ทางวิสาหกิจชุมชนพึงพอใจนะครับ ครับ มีรับจ้างการเริ่มต้นไปปูในที่ต่างๆครับ ทำได้แล้วก็ได้กำไร ใช่ครับ มีกำไร มี แบบ กำไร แบบนั้นที่สาย ครับ บุรีเขารับไปแค่ไหนครับ เขารับทั้งเทคโนโลยีแล้วก็รับไปปูด้วย หมายถึงว่าเขาต้องสั่งซื้อเครื่องจักรเครื่องมืออะไรที่เกี่ยวข้อง ไม่การเครื่องจักรนี้การออกแบบเทคโนโลยีทำให้ง่ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ครับ ขอให้มีถังน้ำยาง มีเครื่องกลความเร็วรอบต่ำ อ๋อ แล้วก็มีถังเก็บน้ำยาง ครับ เท่านี้เสร็จแล้ว อ้าวถ้างั้น ง่าย ก็ มาก ไม่มีอะไรเครื่องจักร ก็ไม่ ที่ มี มีก็มีอยู่ชิ้นเดียวก็คือ มีอยู่ชิ้นเดียวเครื่องกลถูกต้องนะฮะที่เหลือก็เป็นถัง ความเร็วรอบต่ำนี่แหละ ความเร็วรอบต่ำประมาณสัก 30-60 รอบต่อนาที ครับ ที่เหลือก็เป็นถัง อืม นะครับนะอาจจะซื้อน้ำยางข้นจากโรงงานน้ำยางข้นมา แล้วก็ซื้อสารเคมีที่เขาเตรียมมาสำเร็จรูปแล้วหน้าที่ของเราคือกวนให้เข้ากัน ครับ นะครับแล้วก็บ่มมันทิ้งไว้นะครับจะมีเทคนิคสอนว่าวิธีการวัดประเมินความระดับการสุกของน้ำยางก่อนเราไปใช้งาน อยู่ที่ตรงไหน หลังจากนั้นก็เอาไปปู ครับ การไปปูก็อย่างที่ว่าเรียนให้ง่ายมากเป็นการปูแบบเป็นชั้นเป็นชั้นไป ครับ นะครับ ถ้างั้นก็เห็นจุดเด่นละเรื่องการลงทุนถ้าเกิดเป็นวิสาหกิจ ครับ ชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ลงทุนสูงเล ใช่ ย ฮะรอบต่ำเราพยายามพัฒนาให้การลงทุนเกิดขึ้นน้อยที่สุด ทุน แล้วก็ ไปอยู่ที่ ครับ วัตถุดิบกับการบริหารจัดการเท่านั้น ถูกต้องครับใช่ครับ อืม ฮะ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว
อุปสรรคอย่างหนึ่งเวลาเกษตรเวลาชุมชนจะทำอะไรเนี่ยก็คือเรื่องเครื่องจักรการลง ถูก ทุน ต้อง กับเค ฮะ รื่องจักร ทีนี้การลงทุนเทคโนโลยีนั้นยังเราออกแบบให้ง่ายตั้งแต่ต้น ครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน ครับ ครับ แต่ว่าไปแล้วพวก ครับ เครื่องกวนพวกเนี้ยถ้าเสียนี่ช่างทั่วๆไปก็ซ่อม ช่าง ได้อยู่แล้ว ช่าง นะ ชาวบ้านสามารถทำงานให้ตัวเองอย่างปกติเลยครับ อืม นะฮะ รุ่นแรกๆในการทำเรามีเทคโนโลยีง่ายกว่านั้นอีกใช้ใบพาย ครับ กวนเอา กวนเอา ขอให้มันเข้าด้วยกันเพียงแต่เหนื่อยหน่อย ตอนหลังก็พัฒนาเป็นความเร็วรอบต่ำ ครับ ครับ ซึ่งจริงๆ ทุกวันนี้ถ้า ครับ ยังจะกวนด้วยพายก็ได้ ก็ยังได้ครับ แต่นี่มัน ยังได้ ทุ่นแรง ทุนแรงหน่อยครับเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้นนิดห ค นึ รั ง บ อ่ น้ำยาง ครับ ข้นเขาไปหามาจากไหน น้ำยางข้นส่วนใหญ่ก็ซื้อจากน้ำยางข้นสำเร็จรูปที่ผลิตจากโรงงานน้ำยางข้นในพื้นที่ ครับ นะครับนะตอนนี้ในก็มีความพยายามที่จะพัฒนาตัวน้ำยางข้นขึ้นมาเอง ครับ โดยจะใช้จากน้ำยางสดที่รับซื้อจากชาวบ้านแล้วมาทำให้เป็นน้ำยางข้นด้วยเทคนิคของครีมมิ่งนะครับซึ่งทาง คือ สาย อะไร บุรี ครับ เทคนิคการครีมมิ่งหมายถึงเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำน้ำยางสดให้เป็นน้ำยางข้น โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนสูง ครับ นะครับเทคโนโลยีเดิมในการทำน้ำยางสดให้เป็นน้ำยางข้น เราจะใช้เครื่องปั่น ครับ นะครับซึ่งเราเรียกว่าเครื่องเซนดิฟิวเครื่องปั่นนี้จะมีราคาตั้งแต่ 800,000 บาทจนถึงหลายล้านบาท โอ้โห ซึ่ง ครับ เป็นเครื่องเทคนิคการทำน้ำยางข้นของพวกอุตสาหกรรมชอบใช้เพราะสามารถทำน้ำยางข้นอย่างรวดเร็ว ครับ นะแต่การลงทุนทางด้านขึ้นจากค่อนข้างมากตั้งแต่ 2552 เราได้พัฒนาเทคนิคขึ้นมาเรียกเป็นเทคนิคครีมมิ่งคล้ายๆกับการทำน้ำนมที่ข้นขึ้นจากเดิม ครับ นะครับใส่สารเคมีเข้าบางส่วนให้น้ำยางนี่มาเกาะตัวรวมกัน ครับ แล้วก็ลอยตัวขึ้น แล้วก็ไขชั้นน้ำที่อยู่ด้านล่างออก เราก็จะได้น้ำตัวนี้ยางข้นที่ โด มาย ก ยั ขึ้ ง น ไม่ได้จับตัวแข็ง โดยยังไม่ได้จับตัวแข็ง แต่แย ใช่ ก ครับ ชั้นออกจากน้ำ แต่แยกชั้นออกจากน้ำทำให้มันมีความข้นของเนื้อยางมากขึ้นจากเดิม 2 เท่า ครับ ก็จะอยู่ในระดับเดียวกับมีปริมาณเนื้อยางของน้ำยางข้นแทน ก็สามารถจะพัฒนาเทคโนโลยีไปใช้นะผมคาดหวังอีกสักไม่กี่เดือนข้างหน้านะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสาวก็น่าจะสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีการทำน้ำยางข้นของตัวเองขึ้นได้ โอ้นี่ถ้าสามารถเตรียมน้ำยางข้นได้เอง ก็ สิ่ง ต้น ที่ ทาง เหลือ ก็จะมาจากน้ำยางสดโดยตรงเลย ครับ การซื้อยางจากกลุ่มเกษตรกรโดยตรง ครับสิ่งที่ ครับ จะต้องซื้อก็แค่สารเคมีเท่านั้นเอง ถ้าสารเคมีขึ้นเครื่องกวนก็ยังใช้ตัวเดิมได้ แล้วก็จะเป็นถังสำหรับปล่อยให้มันลอยตัวขึ้น ครับ เทคนิคของการครีมมิ่งลงทุนน้อย แต่ต้องใช้เวลากว่ามันจะแยกชั้นออกมาอาจจะต้องรอจนถึง 24 ชั่วโมงหรือในหนึ่งก็แค่1 วัน ซึ่งจริง นะครับ ๆ ไม่น่าจะเป็นปัญหา ถูกฮะ เพราะว่ามัน ใช่ เป็นเรื่องของการวางแผนการจัดการ ถูกต้องครับครับ อืมดูแล้วก็ทำให้ชุมชนนี่มีโอกาสขึ้นเยอะเลยนะครับผมว่า ครับ เพราะว่าการที่ อืม กระบวนการมันง่าย ครับ นะฮะสามารถเตรียมได้โดยชาวบ้านนะไม่ ครับ ต้องมีความรู้ อืม อะไรมากมาย เพียงแต่ ครับ รู้วิธีการกระบวนการว่าจะต้องเอ่อสัดส่วนของวัตถุดิบ สารเคมี เรื่องของเวลานะฮะ ครับ ที่ต้องใช้เรื่องของ เรื่องเวลาก รรมวิ จังหวะ ธี เวลา ว่าจะ ถูก ต้อง ครั ทำอะไรบ้าง ใช่ แค่นั้น รับ เอง ฮะ อืม เราพยายามออกแบบให้เทคโนโลยีมันง่าย ครับ แล้วก็เทคนิคนี้จะมีจุดเด่นเหนือกว่าการทำแบบแผ่นฟิล์มยาง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมตรงที่ว่า บ่อน้ำหรือสระน้ำที่เราต้องการทำนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงเลขาคณิต อาจจะเป็นรูปทรงกลมเหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม เพราะมันเป็นการปูแบบเป็นส่วนไปฉะนั้นบ่อไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงเลขาคณิตเส ผม มอ อยากได้ดาว5 แฉกครับ ครับด่าง5 แฉกก็เพียงแต่ขุดบ่อให้เป็น5 แฉกเสร็จแล้วก็ปะให้เป็น5 แฉก สบายเลยใช่ จุ ไห ก ม เลยครับ ทำเป็นส่วนๆไปได้เลย ทำเป็นส่วนๆไปได้เลยครับค่อยๆต่อค่อยๆต่อเป็นเหมือนกับเป็นผ้าค่อยต่อเป็นผืนทางด้านข้างต่อไปเรื่อย อืม ๆนะมันอาจจะเริ่มต้นเหมาะสำหรับในบางส่วนที่ต้องการขุดลอกน้ อ่า ำ ที่ลัดเลาะไปตามพื้นที่ ลัดเลาะไปตามพื้นที่ บางที่มีไม้ มี ให ไม้ ญ่ ก้านใหญ่ต้องคอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราไม่อยากจะไปโค่นออก ถูก ซะ ต้องครับ ก็จะใช้เทคนิคนี้ได้ ก็ได้ปริมาณน้ำมาก เพียงแต่ มาก ว่าไม่ต้องเป็น เป็นขุดให้ ไม่ต้องเป็น ลูก แอ่ง ท่ แอ่งกว้าง ถูครับ เท่านั้นเองเป็น ก็ ตามยาวเป็นอะไรก็ ใช่ ว่า ครับนะ ไป ก็หวัง ได้ ว่าเทคโนโลยีสามารถที่จะใช้เช่น เหมือนอย่างสวนส้มที่เป็นร่อง ครับ นะฮะอาจจะไม่จะเป็นร่องรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่เป็นจัตุรัสหรือผืน ใช่ ผ้า ใช่ สามารถที่จะทำให้เป็นไปตามแนวคอนทัวร์ของตามสวนต่างๆ ได้เลย ครับ ซึ่งผมคิดว่าต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่ต้องการจัดสวน ครับ ต้องการทำบ่อเก็บน้ำของตัวเอง แต่มีพื้นที่จำกัดที่ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ สามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆเทคโนโลยีก็สามารถที่จะทำได้ ครับ นี่คือจุดเด่นอันหนึ่งที่เหนือกว่าแผ่นพลาสติก หรือแผ่นยางแบบเดิม แล้วแบบนี้ก็ลดการพึ่งพาช่างปูน ถูกต้องครับ แล้วงานปูนก็เป็น ก็จะ งานหนัก ถูกฮะ ใช่ไหมครับ งานปูนการกวนปูนผสม ยิ่งถ้าเป็น ปู พื้นที่ที่ห่างไกลนี่การขนอิฐขนดินขนเหล็ก ครับ เข้าไปนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ใช่ครับ ถ้าในพื้นที่ห่างไกลเหมือนอย่างทำเทียบเงานี่ต้องเลยจากขึ้นเขาขึ้นไปต้องขึ้นรถ
ไต่เขาขึ้นไปตั้ง45 นาทีนะครับแล้วบางทีบางช่วงถึง2-3 ชั่วโมงก็เพียงแต่ขนน้ำยางที่เป็นถังไปเลยแล้วก็ขนผ้าที่เป็นม้วนแล้วก็ขึ้นไปประกอบออนไซต์ในพื้นที่เรียกว่าเป็นประกอบกันได้เลยเป็นแบบแฮนด์เมดอะฮะถ้าภาษาชาวบ้านมาจริงงั้นครับเพราะว่าอันนี้จุดที่น่าสนใจก็คือว่าการทำสระน้ำพวกนี้เราไม่ได้ต้องการความแข็งแรงประเภทแข็งโป๊กถูกต้องนะฮะในส่วนที่ประกอบกันเป็นตัวสระน้ำเราต้องการความแข็งแรงที่มันสามารถรองรับน้ำได้ไม่ฉีกขาดเพราะฉะนั้นถึงจะยืดหยุ่นได้ก็ไม่มีปัญหาก็ยิ่งดีใหญ่มันจะได้ฟิตเข้าไปเหมาะเข้ากับในพื้นที่ลงตัวเลยครับนะแต่ต้องคอยเน้นย้ำนะว่าพื้นที่ที่จะทำนั้นได้ต้องมีความแข็งแรงเชิงโครงสร้างเพราะว่าพื้นที่นั้นจะเป็นตัวรับน้ำหนักตัวยางเสริมด้วยเพื่อไปจะเป็นตัวกั้นการซึมผ่านของน้ำนะครับเพราะว่าถ้าแรงดันน้ำนี่ปริมาณเยอะๆแล้วถ้าดินไม่สามารถเกิดการซุดหรือเกิดการสไลด์นี่ก็จะลำบากจะเป็นอันตรายแล้วก็เสียหายการลงทุนก็ไม่คุ้มถูกต้องครับใช่ครับแบบนี้นี่ต้องถึงกับลงไปดูในพื้นที่ไหมครับเรื่องของการติดตั้งโดยส่วนใหญ่เราจะขึ้นไปสำรวจพื้นที่ก่อนว่าเพื่อไปคำนวณพื้นที่ผิวเพื่อที่จะดูว่าเราจะต้องใช้น้ำยางกับผ้าในปริมาณเท่าไหร่เท่านั้นเองนะฮะที่เหลือถ้าพื้นที่นั้นต้องการรับน้ำในปริมาณมากๆเราก็จะแนะนำให้มีวิศวกรโยธาหรือวิศวกรโครงสร้างเนี่ยที่จะดูรับรองความแข็งแรงนะครับเพราะพื้นที่เวลารับน้ำเยอะๆมันจะมีน้ำหนักของน้ำในการกดฉะนั้นพื้นที่ตรงฝั่งนั้นจะต้องมีความแข็งแรงในเชิงวิศวกรรมครับอาจารย์ก็เคยไปทำบนเขาใช่ครับทำบนเขาเนี่ยเคยมีปัญหาบ้างไหมไม่เคยมีปัญหาฮะเราใช้เป็นทางบนเขาเขาใช้ทางวิศวกรคำนวณว่าพื้นที่ที่ลาดชันที่ทำที่งาวที่ลำปางครับความลาดชันของพื้นที่มากกว่า50 องศานะครับนะก็ใช้วิธีขุดเป็นบ่อเล็กๆคำว่าบ่อเล็กๆนี้ในขนาด10x20 2 เมตรครึ่งเป็นบ่อเล็กๆกระจายคนทางพื้นที่นี้เขาเรียกเป็นคล้ายๆเป็นบ่อขนมครกนะครับไม่ได้เป็นหลุมไปเพราะว่าพื้นที่ลาดชันเขาต้องมันไม่มีหน้าตัดกว้างใช่ฮะก็เป็นบ่อขนมครกแทนซึ่งเขาก็สามารถจะกักเก็บน้ำใกล้พื้นที่การเพาะปลูกของเขาได้เลยครับซึ่งจริงๆวิธีนี้ก็น่าเป็นวิธีที่ใช่อยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะได้อยู่ใกล้กระจายตัวกันแล้วก็อยู่ใกล้กับจุดที่เราต้องการใช้น้ำถูกต้องเลยฮะตรงตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงแหล่งน้ำอยู่ใกล้กับคนใช้ครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าบ้านเราเนี่ยเวลาหน้าฝนเรามีน้ำมากปัญหาคือหน้าแล้งต่างหากนะครับแล้วก็จากทฤษฎีของในหลวงก็เคยพูดถึงว่าอัตราการสูญเสียน้ำไปกว่า 40% เป็นการซึมผ่านฉะนั้นเราใช้ยางสามารถป้องกันตรงส่วนนี้ได้นะถ้าสามารถป้องกันการซึมผ่านได้พื้นที่ตรงบริเวณนั้นเราก็สามารถที่จะใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกหรือเพื่อการปลูกต้นไม้มันก็จะมีความชุ่มชื้นบอกที่เหมือนกัตราการระเหยก็จะลดน้อยลงฉะนั้นในภาพรวมในอนาคตในนิเวศมันก็น่าจะดีขึ้นครับตอนนี้โครงการมีสำหรับภาครัฐเนี่ยเขามีการส่งเสริมไหมครับเริ่มมีการพูดถึงในกลุ่มของทหารที่ขออนุญาตไปใช้เริ่มพื้นที่ต่างๆเสร็จแล้วสักเดือน2 เดือนก่อนก็มีกรมทรัพยากรน้ำมาติดต่อเพื่อที่จะขอใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในการแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ดูมีแนวโน้มที่จะมีการส่งเสริมให้ใช้งานนะเพราะว่าก็อย่างที่เราทราบกันว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดมีกระบวนการแบบนี้มันก็สามารถจัดการได้ แล้วถ้าเกิดไปทำไว้บนที่สูงมันก็สามารถใช้ระบบการลักน้ำได้โดยไม่ต้องไปใช้เครื่องจักรอะไรเลยนี่คือปราชญ์ของทางชุมชนทางภาคเหนือเขาคิดกันไว้ว่าเขาจะทำที่ดื่มแล้วก็ต่อน้ำตรงจากแหล่งน้ำธรรมชาติเข้ามาพักน้ำไว้แล้วก็ค่อยๆต่อน้ำไปถึงในหมู่บ้านได้เลยนะก็จะทำเป็นหย่อมๆอย่างที่เขาพยายามพูดถึงเรื่องบ่อขนมครกครับตั้งพื้นที่อยู่บนแถวตามดอยต่างๆก็จะมีประโยชน์ใช่ครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเราคอยพักน้ำแล้วทำให้น้ำมันชะลอการไหลลงนะครับก็ทำให้สิ่งแวดล้อมตรงนั้นน่าจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นจากเทคโนโลยีเชิงวัสดุที่เราทำบ่อเนี่ยมันมีแตกแขนงไปอย่างอื่นที่เราต้องการสมบัติแบบนี้แล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้เราเริ่มมองหาวัสดุตัวนี้สำหรับทำเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียในอุตสาหกรรมนะครับนะบ่อบำบัดน้ำเสียที่ออกจากโรงงานมาเราบำบัดก่อนแล้วก็เอาน้ำเนี่ยรีไซเคิลกลับมาใช้เราก็จะสามารถป้องกันการซึมผ่านของน้ำเสียไปสู่สิ่งแวดล้อมนะก็มีว่าจุดนี้คือปัญหาเลยถูกต้องโรงงานอุตสาหกรรมฟาร์มปศุสัตว์ทั้งหลายบ่อขยะถูกต้องครับก็เริ่มมีบ่อขยะมองถึงเพราะว่าบ่อขยะนี้เขาใช้แบบใช้แล้ว
ใช้เลยยาวเหมือนกับทิ้ง ใช่ ไปเลยฝังยาวคล้ายๆอย่างนั้น ครับ เขาก็จะมีการออกแบบให้เพิ่มจำนวนชั้นของผ้าใบมากขึ้น ครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่เกิดการทะลุหรือการซึมผ่านของเศษขยะที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเริ่มมีการใช้ แต่ว่าของบ่อขยะในบ้านเรานี้จะต้องมีการพัฒนาไปอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าบ่อขยะของบ้านเรานี่ในบางกรณีมักจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้น เราต้องดีไซน์ให้ยางเนี่ยทนต่อไฟนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการทำเข้าใจว่าอีกสักเดือน2 เดือนแล้วก็คงเสร็จให้ยางที่ทนต่อการเผาไหม้ได้ดีขึ้น คือ ครับ ไม่ไวไฟ ครับ ไม่ลุกไฟ หมายความว่ามันยังคงติดไฟอยู่แต่ไม่ลาม นะครับ ครับ คือเผาได้ เผาได้ แต่ว่าไม่ลุก มันจะไม่ ป ลามไปต่อไปครับ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่ อย่าง เป็นอ อื่น ยู่ นี่ นี่ เขาก็มันก็เผาแล้วก็เตรียมตัวถ้าภาษาชาวบ้านคือเตรียมตัววิ่ง แล้ว ครับ ก็ อันนี้ยังมี ย่าง พอในเวลาวิ่งหน่อย ครับเพราะว่า ครับ บ่อขยะนี่มันถึงขนาดมันสามารถลุกเองได้ด้วยซ้ำไป ใช่ ไหม ฮะเพราะมันความร้อนมันสะสมไว้มาก อืม ครับ อันนั้นก็ยังต้อง ครับ พัฒนาอยู่ ครับ ในเรื่อง แต่ผม นี้ เชื่อว่ามันอาจจะมีปัญหาน้อยลง เพราะว่าบ่อขยะพอเราเก็บเสร็จปั๊บเวลาฝนมันลง มันจะมีความชื้นอยู่ด้านใน ครับ โอกาสเสี่ยงต่อการเผาไหม้จะน้อยลง ครับ ซึ่งบ่อแบบดั้งเดิมมาตั้งขยะปั๊บฝนมันลง น้ำมันจะซึมหายทำให้ขยะมันแห้งตลอดเวลา ครับ แต่ด้วยบ่อที่เป็นการปูด้วยยางแล้ว มันยังขังน้ำอยู่ในบางส่วนฉะนั้นขยะคาดว่าน่าจะมีความชื้นฉะนั้นโอกาสเสี่ยงต่อการเผาไหม้ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ครับ สถิติของเรา เพ ครับ ราะฉะนั้นบ่อน้ำเพื่อการบำบัดก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เล น่าย จะใช้ได้เลยฮะ ความทนต่อกรดด่างเป็นยังไงบ้างครับ เราสามารถที่จะออกแบบยางชั้นบนสุดที่ต้องสัมกับเดี๋ยวนั้นให้มีความทนทานแบบเฉพาะเจาะจงได้ เช่น ถ้าเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเราต้องดูว่าสภาพของน้ำด้านนอกนี้มีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่มากขนาดไหน ชั้น ครับ นอกสุดเราสามารถออกแบบยางให้ทาอยู่จนขั้นบนให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภทได้เลยครับ อยู่ที่ส่วนผสม ใช่ครับ เอา ใช่ค ผ รับ สมอะไรเข้าไป นี่คือจุดเด่นอีกอันหนึ่งว่าเราสามารถที่ด้านใต้นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งด้านบนที่สัมผัสกับสิ่งนี้กลายเป็นอีกสูตรหนึ่งได้ ครับ นะครับทำให้มีความใช้งานที่จำเพาะเจาะจงได้ดีขึ้น อืม ครับ แสดงว่าเป็นข้อเด่นเลยแหละเพราะว่า ครับ เราสามารถปรับเนื้อวัสดุ ปรับเนื้อวัสดุ ให้เหมาะ เป็น สมแก่การใช้งาน ถูก ได้ ต้องครับใช่ฮะ ครับ ก็จะเรื่องต่อไปก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการเอาเป็นบ่อเลี้ยงปลา ครับ บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ ในพื้นที่ที่เดิมไม่สามารถเลี้ยงได้ พอมาเกี่ยวกับอาหารสิ่งที่อยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ น้ำที่บรรจุสัมผัสกับผิววัสดุเนี่ยจะมีการปนเปื้อนไหม นี่เป็นคำถามที่ดีนะค ครั รับ บ จริงๆ มันมีทีมนักศึกษาของที่มหาลัยที่อุบลราชธานีเคยขอเทคโนโลยีไปทดลองใช้ ครับ แล้วก็มีการออกแบบให้มีการทำงานซีเนียร์โปรเจกต์ของเขาที่นั่นนะเขาเคยเอาปลาไปเลี้ยงปลาดุก เสร็จแล้วเอาปลาดุกจับขึ้นมาแล้วก็ผ่าเนื้อปลาดุกเนี่ยไปหาธาตุโลหะหนัก อืม ที่คาดว่าจะมีสุดท้ายผลออกมามันไม่มี ครับ นะครับมันก็เป็นหลักโดยปกตินะครับคือยางปกติจะไม่ค่อยชอบน้ำถึงไม่ซึมผ่าน ครับ ถ้าของที่จะสามารถเข้าสู่ร่างกายคนได้มันต้องละลายน้ำออกมา ครับ แต่เนื่องจากยางที่ออกมานี่มันไม่ชอบน้ำ ครับ มันก็ไม่สามารถไปละลายสารเคมีที่ออกมาได้ฉะนั้นโดยทฤษฎีแล้วมันน่าจะมีความปลอดภัยเพียงพอนะซึ่งก็ถูกพิสูจน์แล้วเรียบร้อยว่าปลาที่ไปเลี้ยงแล้วเอาเนื้อเยื่อปลานี้ไปผ่าหาแล้วก็วิเคราะห์ธาตุโลหะหนักปรากฏว่าไม่มี ครับ อืม ก็ ฉะนั้น ใน ก็ แง่ของการจะใช้เป็นวัสดุ ครับ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารก็ยังถือว่าปลอดภัย ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ ข้อมูล ครับ ในปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่พบว่าอะไรที่จะเป็นอันตราย ใช่ครับใช่ครับ ครับ อ่า ดังนั้นเกษตรกรที่จะทำบ่อปลา อ๋อ นี่ ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเหมาะ นี่ เลย ครับมีหลายกลุ่มที่ปัตตานีที่สายบุรีนะก็มีการเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาด้วยยางปูผ้านี่นะสิ่งที่เขาค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือปลาที่เลี้ยงเนี้ยโตไวขึ้นกว่าปกติ ด้วยเหตุผลอะไรครับมันเกี่ยวข้ ทา อง ง เรา อะไรกัน เชื่อกันว่าหรือทางนั้นก็พิสูจน์กันว่า เวลาปูเนื่องจากยางเราออกแบบให้มันมีสีดำมันจะดูดความร้อน ครับ ทำให้น้ำเนี่ยร้อนกว่าปกติ มันจะเร่งการเจริญเติบโตของปลา อ๋อ ซึ่งสามารถพิสูจน์เขาบอกว่าสามารถลดระยะเวลาที่ปลาที่จะจับขายได้เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ 20-30 วัน อืม ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็พบทางเหนือเหมือนกัน ครับ ของชนเผ่าทางเหนือก็บอกว่าการปูด้วยผ้ายางที่เป็นสีดำเนี่ย โตเร็ว ปลาจะโตเร็วขึ้น ไม่เกี่ยวกับโปรตีนที่อยู่ในน้ำยางป ไม่ ช่ เกี่ยวเลยครับ น่าจะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ ทุกวันตอนนี้ ครับ ตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเนื้อวัสดุเป็นสีดำ เนื้อวัสดุเราออกแบบให้เป็นสีดำ เพราะ เหตุที่เป็นสีดำเพราะว่ามันจะสามารถทนต่อแสง UV ทำให้การใช้งาน outdoor เนี่ย อืม ภายในกลางแจ้งนี้มีความทนทานมากขึ้น อืม นะครับ กรอบช้าลง รอยแตกลายงาช้าลงครับใช่ครับ แล้วแต่รายงานมันจะมีผลต่อ รอยแตกลายงาเราเชื่อว่ามันอาจจะสื่อให้เกิด
การ ทะลุ แตกทะลุในอนาคต แต่ว่าที่เราใช้มาตอน8ปีเรายังไม่ยังไอ้ปัญหาที่เราเกรงว่ามันว่าจะเกิดรายงานนี้ก็ยังไม่ปรากฏออกมาให้ชัดเจน ครับ ครับ ถ้าวันหนึ่ง ครับ หมดอายุ ครับ แล้วตามคุณสมบัติวัสดุ ครับ ไปดูมันก็สมมติว่าเริ่ม อยู่ เละเปื่อยๆแล้ว ครับ เริ่มเปื่อยๆแล้ว อ๋อครับ เราจะจัดการกับบ่อนั้นยังไง เรายัง โอ้ ต้องการทำอย่างนี้อีก อ๋อยิ่งง่ายกว่าเดิมเลยครับ ครับ ไม่ต้องลื้อของเก่าออก ครับ เอาผ้าชั้นใหม่เนี่ยปูทับลงไป อืม ครับไม่ต้องรื้อของเก่าออก เพราะว่า แล้ว เดิมมันก็เป็นยางเกาะอยู่แล้ว ครับ เพียงแต่เราถ้าเกิดมันรอยเปื่อยเลยสมมติหลังจากเกิน 10 ปีไปแล้ว อืม มันอาจจะมีรอยแตกรอยเปื่อย ก็เพียงแต่สูบน้ำออกให้บ่อมันแห้ง ครับ นะครับแล้วก็ใช้ยางทา อืม ชั้นแรกลงไป แล้ว ครับ เอาผ้าใบล ไม่ ง ต้องขัด ปะ ล้าง ไม่ต้องขัดล้างครับ อืม เพราะว่ายางที่จะทำหน้าที่เป็นกาวในตัวได้ ครับ ปาดลงไปแล้วเอาผ้าใบลงก็ทาอีกชั้นหนึ่ง อืม ผมว่าการซ่อมแซมกับรวมทั้งการนำกลับไปทำรอบที่ 2 ใหม่ น่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิม ต้นทุนอาจจะถูกลง ใช่ครับ ใช้ ใช่ครับ ใช้ ฮะ วัสดุน้อยลง วัสดุน้อยลงเพียงแค่ชั้นเดียว ใช่ชั้นเดียว ใช่ครับ พะน จาก รอง เดิม อยู่ เริ่ม แล้ว ต้น สองชั้น ถูกต้อง อัน ค นี้ รับ เป็นชั้นที่ ใช่ครับนะ อืม เรากำลังรอชุดแรกสัก 10 ปีตอนปี 52 เดี๋ยวประมาณ 62 ก็เริ่มต้นทดลองเทคโนโลยีตัวนี้ 3 ครับฮะ ถ้างั้นเอาไปที่ปลายทางเลย ครับ ไม่เอาแล้วเบื่อ ครับ ไม่ชอบแล้ว ไม่อยากให้เป็นบ่อแล้ว ตรงเนี้ยอยากจะ อ่า ถมดินให้มันเรียบๆแล้ว ครับ ผมสามารถรื้อแล้วตัววัสดุเนี่ยวัสดุยางกับ ครับ ผ้าที่เหลืออยู่ อ่าฮะ เนี่ยมันจะเป็นขยะหรือเปล่าครับ โดยปกติวัสดุที่ยางมันก็จะเหลือเฉพาะผ้ากับยาง ครับ นะเราทำความสะอาดเราสามารถที่จะบดเอามาเหมือนกับยางล้อรถยนต์เก่าเราสามารถที่จะบดให้มันเป็นเศษ แล้วไปผสมวัสดุอื่น เพื่อทำวัสดุปูพื้นที่เป็นยางปูพื้นแบบอื่นต่อไปได้ ก็เป็นวัสดุรีไซ รีไซ เคิ เคิ ล ลแบบปกติใช่ครับฮะ อืม ก็เป็นรีไซเคิลยางแบบปกติทั่วๆไปครับ ครับ เพราะฉะนั้น ฮะ ถ้าถามว่าเป็นขยะหรือไม่ก็ยังสามารถเอามาแปรรูปใช้ได้อีก ถูกต้องครับใช่ครับ มันยังไม่ถึงขนาดว่าทำอะไรต่อไม่ได้ อืม ถ้าลื้อกลับขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะไปบดย่อยมันแล้วก็ไปใช้งานเป็นส่วนผสมของวัสดุอื่นต่อไปได้ อืม ครับ แสดงว่าที่ อืม อาจารย์อดิศัยแล้วก็ทีม ครั งาน บ คิดนี่ก็มาค่อนข้างครบวงจรเหมือ อ๋ นกัน อ นะครับ ก็เราก็พยายาม ช่อง คิด โหว่ มันครอบคลุมมา ตามภาษานักวิชาการเนี่ยครับ ครับ คิด ผม มาก อืม ครับ แต่ว่า อ่า ผลงานก็ได้ออกมาใช้แล้ว ครับ ตอนนี้คือถ้าในแง่ของการทดสอบเนื้อวัสดุความคงทนอะไรในเบื้องต้นนี้มันผ่านแล้ว เราทดสอบฟิลเทสมาหลาย ครับ ปีแล้วฮะเรา ครับ ค่อนข้างจะมั่นใจฮะ ความปลอดภัยในแง่ที่จะเอาไปใช้ที่เกี่ยวข้องกับอาหารก็ได้ดีพอสมควรแล้ อ่าว อย่างน้อยเลี้ยงปลาได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร อืม ฮะครับ ใน ครับ ในปลาก็ไม่ได้ตรวจพบ ใน สาร ตรวจ โล พบ หะ ก็ไม่ หนั โล อะไร หะถูก ที่ ต้อง เรา ครับ กังวล ใช่ครับฮะ และที่เหลืออยู่อาจจะอย่างเดียวก็คือว่ารอว่ามันจะหมดอายุเมื่อไหร่ ความทนทานที่เราตั้งไว้เนี่ยนะ อืม มันจะได้สักแค่ไหน ใช่ฮะ อืม อย่างที่บอกเราก็คาดการณ์ไว้ 10 ปี ซึ่ง ครับ ก็เป็นเรนจ์ของอายุของวัสดุปกติที่ใช้งานในรูปแบบนี้อยู่แล้ว ครับ ครับ อืมก็ อืม ถ้ามอง 10 ปี ถ้าเป็นกิจการที่สามารถทำกำไรได้ ผมก็ว่ามันก็คืนทุนได้พอสม ครับ ควร ครับ ที เขา เดี ก็ ยว ว่ากันอย่างนั้นครับ ครับ ถือว่าเป็นโครงการที่เพิ่มโอกาสให้แก่เกษตรกร ชาวสวนยางพารา ใช่ครับอืม เอ่อเพิ่มโอกาสหาทางออกให้แก่เกษตรกรที่จำเป็นต้องกักเก็บน้ำไว้ใช้ ถูกต้องครับ แบบ ใช่ พึ่ง ครับ พาตัวเอง ครับ ครับแล้วยังเพิ่มโอกาสให้คนที่อยากจะทำกิจการที่รับเรื่องการปู จะบ่อ การ น้ำ ทำ การ บ่อ จัดการเรื่องน้ำการบริหารจัดการน้ำอะไร ครับ ตรงนั้นนะครับ ได้หลายส่วน ครับ ทีเดียว ใช่ครับ ครับทุกวันนี้ทางภาควิชาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์มีชิ้นงานหรือว่ามีงานวิจัยน่าสนใจที่ออกพร้อมหรือว่ารอที่จะป้อนออกสู่ตลาดบ้างไหมครับ เราก็พัฒนาตัววัสดุอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้น เช่น ครับ เป็นยางปูพื้นในเทคโนโลยียางแห้งนอกเหนือจากการทำสนามฟุตบอลอยู่แล้ว ครับ เราเริ่มปูเป็นพื้นสำหรับห้องเด็กเล่นที่ ครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับรวมทั้งการปูพื้นสำหรับผู้สูงอายุ เช่น หมายถึงผู้สูงอายุเวลาหกล้มแล้ว อืม รับประกันว่ากระดูกไม่หัก อืม แต่ว่าล้มเราไม่มีแรงกระแทกและ ไม่ ยาง ฟาด สามารถดูดซับแรงบางส่วน แล้วก็สะท้อนกลับมาทำให้กระดูกไม่หัก เรากำลังพัฒนาตรงส่วนนั้นทันไปครับ ลด ครับ ความอันตราย ใช่ฮะ อืม แล้วก็เรื่องของพื้นสนามกีฬาทั้งหลาย ก็ ครับ พยายามที่จะพัฒนาตัวนั้นให้มีความเหมาะสม เฉพาะเจาะจงกับสนามกีฬาแต่ละประเภทมากขึ้นครับ จะว่าไปแล้วคุณสมบัติของยางพาราที่มีความยืดหยุ่น ฮะ ขึ้น มีความ รูปง่าย ง่าย แล้วก็ทนทานพอสมควร ครับ เนี่ย มีความแข็งแรงเชิงกลสูง มันเป็นความ ะรับ ได้เปรียบมากเลยนะฮะ อ่า เพราะว่า ถูกต้องครับ สิ่งรอบตัวเราต้องการของแบบเนี้ย ใช่ เยอะเลย ใช่
จริงๆเราอยู่กับยางมานานแต่เรามองข้ามคุณสมบัติเด่นของมันไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการแบบแข็งจริงๆนะเราก็อาจจะใช้เหล็กเรามีเหล็กอยู่แล้วเรามีปูนซีเมนต์อยู่แล้วที่รองรับอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราต้องการความนุ่มการให้ตัวความยืดหยุ่นเราต้องพึ่งพายางแน่นอนถูกต้องครับเป็นวัสดุที่ยังไม่สามารถมาทดแทนได้เลยนะครับครับก็ถือว่าเป็นงานวิจัยหนึ่งที่จะมีบทบาทผมเชื่อว่ามีบทบาทในแง่ของการทำให้การใช้ยางพาราเนี่ยมันครบวงจรแล้วก็มีคุณค่ายิ่งขึ้นในอนาคตครับผมครับตอนนี้คนที่นักศึกษาที่เขาสนใจเข้ามาเรียนในสายวิชาเนี้ยมีมากไหมครับปัจจุบันเริ่มมีทยอยมากขึ้นนะก็อย่างสมัยใหม่คนนักศึกษานักเรียนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเทคโนโลยียางหมายถึงการปลูกยางการดูแลสวนจริงๆเทคโนโลยียางนี้ครับเทคโนโลยียางนี้เป็นเรื่องของการเอายางที่เราได้ออกมาจากต้นยางเพื่อไปพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับผมก็หวังว่าฟังหรือน้องๆหรือนักเรียนที่สนใจให้หันเข้ามาเรียนทางด้านเทคโนโลยียางมากขึ้นเพราะตัวนี้จะเป็นตัวพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศเรานะถ้ามีคนรู้เรื่องความรู้ทางด้านยางมากขึ้นเราก็จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมยางของเราเนี่ยดีขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อเนื่องให้ภาคเกษตรกรชาวสวนยางของเราดีขึ้นตามไปด้วยครับนักเรียนที่จะมาเป็นคนที่เรียนในสายนี้เนี่ยก็ควรจะมีพื้นฐานลักษณะไหนบ้างเป็นนักเรียนสายวิทย์นะฮะทางม.ปลายเป็นสายวิทย์มาก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้แล้วฮะนะตอนนี้ก็ทั้งของที่ภาควิชาก็มีทั้งรับที่หลากหลายมากขึ้นนักศึกษาในเชิงของภาคใต้ก็มีสิทธิโควต้าพิเศษที่จะเข้าเรียนในระบบเอ็นตรงที่เหลือก็เป็นแอมบิชันสามารถที่จะเลือกเรียนเข้ามาได้ครับมันต้องมีลักษณะนิสัยอะไรโดยเฉพาะไหมครับสำหรับนักวิจัยสายนี้ก็คือขอให้มีความสนใจความใฝ่รู้นะครับเป็นตามภาษานักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปก็สามารถเข้ามาได้แล้วครับต้องช่างสังเกตช่างทดลองเนาะใช่นี่เป็นตามภาษาของนักวิทยาศาสตร์ปกติทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดสนใจในแนวทางแบบนี้เนี่ยโอกาสของเรื่องการมาเป็นนักพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีวัสดุยางพาราเนี่ยมันยังมีช่องทางอีกเยอะก็หวังว่าจะให้มีคนนักศึกษานักเรียนรุ่นใหม่นะที่เข้ามาเป็นเทคโนโลยีให้กับนักเทคโนโลยียางของประเทศนะครับยังไงพืชเศรษฐกิจตัวนี้ก็ยังคงอยู่คู่กับเราไปอีกนานนะแล้วก็หวังว่าจะมีนักเรียนเข้ามาเรียนจบแล้วกลายเป็นนักเทคโนโลยียางนะครับช่วยกันส่งเสริมทั้งภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมของประเทศนะครับอาชีพก็มีรองรับอยู่ไม่ใช่น้อยปัจจุบันใช่ครับคือตอนนี้เราผลิตออกมาได้ปีละประมาณ10 กว่าคนนะครับเพราะเราเข้มงวดเรื่องของคุณภาพค่อนข้างมากแล้วต้องการตลาดนี่มาจองตัวตั้งแต่ปี3ครับยังไม่ทันจบบางบริษัทบัณฑิตเหรอนี่มาจากป.ตรีนะครับระดับปริญญาตรีครับมาจองตัวตั้งแต่ปี3บางโรงงานนี่ให้ทุนเรียนหมายถึงจ้างเรียนตอนปี4ให้ด้วยผมรับคุณแล้วนะผมรับคุณแล้วนะขอให้คุณจบแล้วรีบมาทำงานกับผมนะอะไรทำนองนั้นแหละฮะครับอันนี้ถือว่าก็มีอนาคตทีเดียวใช่ครับยังเป็นที่ต้องการมากครับนะครับเรื่องของการเคลือบสระกักเก็บน้ำด้วยยางธรรมชาติเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดมีเกษตรกรหรือเจ้าของพื้นที่เขาสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาที่ภาคได้โดยตรงไหมครับติดต่อที่ภาคที่ผมได้เลยตรงหรืออาจจะติดต่อที่อุทยานวิทยาศาสตร์ของมอ.ได้ทั้งสองช่องทางครับถ้าเป็นที่ภาควิชาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ก็อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มอ.ปัตตานีนะครับท่านก็สามารถเข้าไปติดต่อได้อาจารย์พอจะจำเบอร์ติดต่อที่เบอร์073-33-1099แล้วก็073-312-213ครับขออีกเที่ยวหนึ่งครับ073-33-1099และ073-312-213ครับก็จะให้คำปรึกษาสิ่งที่ท่านต้องการนะครับอยากได้ปูพื้นสระน้ำในสวนเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้เนี่ยเราก็จะมีน้ำไว้ใช้เองแล้วก็อายุก็วางไว้แล้ว10 ปีนะครับการลงทุนก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรยิ่งกว่านั้นเมื่อถ้าเกิดความเสื่อมขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถทาทับเราซ่อมแซมได้ง่ายมากซ่อมแซมได้ง่ายนึกถึงล้อยางในรถจักรยานรั่วก็เพียงแต่เอายางเข้าไปปะตรงรอยรูรั่วก็เสร็จแล้วครับอาจารย์พูดมองเห็นภาพเลยนะครับมันง่ายประมาณปะยางมอเตอร์ไซค์ปะยางจักรยานนี่แหละครับเวลาซ่อมนี่ง่ายมากครับต้องขอบคุณแนวความคิดที่พยายามที่จะให้ชาวสวนยางเรานะครับมีโอกาสมากขึ้น
นะครับแล้วก็ที่ผมรู้สึกชอบอย่างยิ่งก็คือว่ามันไม่ต้องใช้เป็นเทคโนโลยีที่มันชั้นสูงซับซ้อนอะไรนะฮะใครๆก็ทำได้แค่เรียนรู้เท่านั้นเอง พยายามออกแบบให้ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่าย ครับ ครับผม ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิศัยรุ่งวิชานิวัฒน์หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับเรื่องการเคลือบสระกักเก็บน้ำด้วยยางธรรมชาติ ถือว่าเป็นโอกาสนะฮะเป็นสิ่งที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ยางเนี่ยมีทางออกมีช่องทางที่สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมไทยได้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆเรื่องที่ดีๆจากภาควิชานี้คณะนี้ต่อไปมาสู่สังคมอีกในอนาคตนะครับวันนี้รายการสภากาแฟหมดเวลาครับผมบัญชร วิเชียรศรีต้องลาไปพร้อมกับท่านวิทยากรในวันนี้นะครับเจอกันใหม่นะฮะในช่วงเวลาของสภากาแฟเหมือนเดิมครับลาแล้วครับ